ขบวน260ครับมาในเวลา7:26 นาทีนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนมุมถ่ายนะครับเครื่องก็ลงเทียสองฝั่งรถทับโอ้โหอุ้ยเสียบ2 ครั้ง 3 ครั้งเลย